ลับมาหาแสงใช่ไหมไม่ใช่จริงแล้วหลงทางสองข้างทางเราคือแบบว่าเป็นป่าเป็นสีนะคะแถวๆนี้ก็เรียกว่าเมืองบูสต็อกตอนนี้นะคะเราก็มาที่ฟลูมกอชมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นโตรกผาแล้วมีทานน้ำอ่ะแล้วตอนเดินเข้าไปมันจะมีใบไม้แดงสวยซึ่งคนเยอะมหาศาลมากมหาศาลแบบที่จอดรถแน่นแบบทะลักไปจอดที่ถนนน่ะแล้วก็เรากว่าจะหาที่จอดได้แล้วคนเมื่อกี้ตรงเข้าเห็นต่อคิวแบบยาวมากนะใส่หมวกหนาวมากเลยค่ะไม่หนาวนะนี่ใจคลายมูลเลยค่ะใช่นี่ไม่หนาวแล้วนะมันมีแดดเขาบอกว่านี่ต่อซื้อตั๋วนะเขาบอกว่าให้ไปที่ฟรอนต์ออฟฟิศแล้วยื่นตั๋วเลยเพราะเรามีตั๋วแล้วฟิวซื้อตั๋วยาวเหยียดปี๊ดไปถึงนู่นเลยอ่ะแต่เรามีตั๋วจากที่แคนนอนเมลเทนมาแล้วเข้ามาข้างในแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าเขามีบัสนี่คือเราต้องขึ้นไหมอ่ะเรานึกว่าต้องใช้เดินเอาเลยอ่ะเราไม่รู้ขึ้นแต่ไม่รู้ว่าขึ้นที่ไหนนะไม่รู้ขึ้นไปไหนก็ไม่รู้ก็ให้ขึ้นก็ขึ้น It's been removed a number of times, but it still has most of the original timbers where you simply press it. เราลงรถมาแล้วนะคะจริงๆแล้วแม่ไม่รู้นะว่าต้องมีรถบัสเข้ามาถึงจุดสตาร์ทเดินนึกว่าเดินเข้ามาเลยแล้วที่นี้ตรงนี้เป็นห้องน้ำแห่งเดียวของรูทนี้นะถ้าจะเข้าต้องเข้าตรงนี้เลยปาเจ็บห้องน้ำของรถบัสอันนี้เราจะไปที่เดอะฟลูมก็คือตรงที่มันจะเป็นเหมือนกับล่องเขานะแล้วก็มีทานน้ำไหลเซาะลงมาค่ะปาเดี๋ยวเสียพร้อมไหมครับปาไม่ร้องหันหนาวเท่าไหร่นะเดินเท่าไหร่คือถ้าครบลูปมันไมล์ครึ่งแต่เราคงไม่ครบไหมรองเท้าที่ดีไม่ใช่เด็กจิ๋วรองเท้าดีไหมดีค่ะหนาวกลับยังคะยังนะมันจะเดินยังไม่ถึงไปถึงไหนเลยจะกลับแล้วเดี๋ยวเถอะยังสิมองไม่เห็นอีกเดินต่อไปอีกหน่อยไม่เห็นป้าไม่ใส่ลูกวิ่งไปถ่ายรูปตรงนู้นอีกหยุดเก่งมากใส่แจ็คเก็ตเลยค่ะใส่แล้วค่ะรถซิปหน่อยค่ะลูกนั่นแหละตรงนี้สวยที่เธอบอกว่าคนมาหยุดตรงนี้ทำไมคือตรงนี้มันสวยค่ะไม่รู้ว่าคือไม่มีความอินกับวิวเปียกไงแฉะเลยเห็นนึกว่าเหยียบได้เป็นใบไม้ไงแต่ลงไปแล้วเหยียบวุบลงไปเลยนะไม่ได้เก็บข้ามไปที่หินค่ะเดี๋ยวรองเท้าเปียกจริงๆไม่เชื่อจิ้มไปตั้งครึ่งเท้าเนี่ยเปียกแล้วยังไม่อะไรนะเปียกแน่ๆโอ้ยจะเป็นเมืองไทยนี่กระโดดเล่นน้ำนั่งนะถ่ายให้นะแม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคือจริงๆแล้วมันจะมีหลายจุดที่แวะนะเป็นจุดอันนี้มันมีป้ายด้วยว่าเดี๋ยวฟลูมเกิดจากหินแกรนิตเป็นลาวาสมัยกี่ล้านปีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลิปเพอรี่แล้วดูดิมันมีมอสเต็มเลยแล้วขึ้นไม่ได้ค่ะ ใส่ในถังอะไร ก็เขาก็ละเมิดกฎไงเข้าใจปะ ทำไมเขาละเมิดกฎพ่อแม่เขาจะ walk slippery เป็นเวกเนี่ยแหละค่ะ คือฟลูมกอชนะคะตรอกผาเป็นหินแกรนิตที่เป็นลาวาที่ละลายมาเมื่อหลายล้านปีก่อนฟอร์มเป็นแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยถ้าตกมาจะเป็นยังไงอะ ตาย ตายไม่ตายหรอกก็ไหลไปติดอยู่ตรงนั้น แล้วเดี๋ยวแม่ตามไปเก็บ แต่อย่าตกก็ดีแล้ว อ่ะโหนี่มันเหมือนเป็นน้ำตกจากภูเขานั่นแหละเนาะสูงๆ แล้วก็ไต่บันไดขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้มาดูน้ำตกอัลวาลอนช์นะคะป้าตามมาเร็ว ข้างบนมีใบไม้แดงนะ คนเยอะมากเลยอ่ะ มีคนติดด้วยนะวันนี้เดินแล้วติดคนเต็มเลย ถ้ำหมีแบร์เคฟ ห้ามของหมี แบร์เคฟ พี่แปลว่าเมื่อก่อนยังหมีเหรอคะ หมีก็อาจจะมาอยู่ที่นี่ ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนั้นคือมันยื่นลงไปน่าจะมองเห็นทางข้างล่างมันเดินไปตรงโน้น พี่ได้รู้ไอ้ลูกมันก็ อ๋อเห็นน้ำตกเนี่ยเหรอ นี่ทางที่เราเดินมากันครับ ใช่ อันนี้คือทางที่เดินขึ้นมา คือเมื่อกี้เราเริ่มเดินมาแล้วตรงนี้เป็นฟลูมแล้วก็เดินมา แล้วก็น้ำตกอวาลอนช์ก็อยู่ตรงนี้ แล้วเราจะกลับแล้วนะคะ ไม่งั้นเราต้องเดินวูชแล้วก็แม่แบบดูรีวิวมาแล้วที่คนเขามาข้างบนเฉยๆนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราจะมีอีกที่หลายที่ที่ต้องไปเราต้องรีบทำเวลาค่ะ รับรถนะ จุดจอดรถค่ะไม่จุดรับรถ นี่คือรถบัสที่มาส่งเราเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะนั่งคันนี้กลับไป นี่ลงมาแล้วที่นั่งรถลงมาแล้ว ใช่นั่งรถลงมาแล้วค่ะ ไปดูกัน ก็จะมีหลาย ก็เยอะแล้วนะครับ ล่วงไปก็เยอะแล้วใช่ล่วงไปเพียบเลย แต่พี่กำลังเพิ่งเริ่มเปลี่ยนก็มีนะคือเหมือนมันมีหลายสเตจอยู่รวมๆกัน กิฟต์ช็อปค่ะเดี๋ยวหนูจะซื้อของฝากให้เพื่ โอ้ย อ มัน น ก็เป็นอย่างนี้ครับ เฮ้ย มีแบร์เคฟ เขาไม่ขายหินด้วยเหรอคะ หินสวยๆไง อยากได้อะค่ะ ไม่ให้เอา ก็สวย มัน ดี จะ นะ สวยดีจริงๆ ตอน นะ เด็กตาก็ชอบอย่างนี้ เหรอ อยากได้ เอาไปทำอะไรอ่ะ เอาไปตั้งเงี้ยเหรอ เด็กตาคิดว่าแบบมีค่ามากเลย จริง ตาคุด อื้อหือ โอ้โห ไม่ไหวนะไม่สวย อันนี้ยังสวยกว่าอีกสีม่วงเนี่ยหุยแพงนะ$4น่ะ ราคาเท่าไหร่คะ แพงครับ แพง100 กว่าบาทอ่ะ โอ้โหดีสวย เฮ้ยที่ชอบอย่างนี้พวกนี้ แล้วขายเป็นไร ถุงละ$4 เฮ้ย4 เหรียญถูก ถุงแค่ไหนหยิบมาดูสิครับเด็ก ถุงเล็กมาก ถุงเล็กมากใส่ได้ก้อนเดียวดูดิก็อันเนี้ยก้อนใหญ่เนี่ยเต็มละโอ้โหแพงมากอ่ะมีไหม เอา5 ถุง ว้ายแพงไม่เอา 4 เหรียญคือกี่บาท มีป้า คะ สวยๆนะคุณแม่ เอา 4 เหรียญคือกี่บาทคะ 100 บาท งั้นเอา2 ถุงเลยค่ะ ถุงเดียวได้ถุงเดียวไม่ให้จริงๆไม่อยากให้เลยแล้วแต่ป้า เอาไปทำอะไรไม่มีประโยชน์ปะ ไม่มีประโยชน์อ่ะนี่ไงเขามีชื่อให้ดูเห็นไหมมี เนี่ย ชื่ แบบ อ นี้ ให้ดู แปลกสีฟ้าอะไรเงี้ย อันนี้เธอควายหรือเปล่า ลองก้อนนี้มา เดี๋ยว แต่ถ้าเอาก้อนเล็กๆที่หลายๆสีเนี่ยก้อนสีฟ้าแบบเนี้ยแต่ป้าลองสั่งให้นะ เอาก้อนเล็กๆ เพราะว่าก้อนใหญ่มันเต็มถุง เนี่ยแบบนี้จะสวย เนี่ยปาดูตัวอย่างที่นี่ก็ได้เห็นว่ามันมีหลายแบบ แบบนี้ป่ะโอ้แต่อันนี้มันใหญ่ สวยนะแม่แบบนี้ เธอควายอ่ะ เป็นเสื้อเล็กมา 1 ถุงเหรอ เอาก้อนเล็กๆดิจะได้ใส่ถุงได้อ่ะมาเขาชอบดูดิเอาทั้งเขียวอ่อนเขียวแก่เลยอ่ะ นี่มีเพื่อนเขาหนู
ป้าเลือกให้ก็ไม่เอา เขาไม่เอาก็จะเลือกเอง เอาแต่สีอะไรเนี่ย ดูดิหินสีเงิ เมื่อน กี้มันเห็นสีเงินแบบก้อน นี่ไง นี่ วิก้อนนี้ดีกว่าไหม เฮ้ยคิดเก่งนะคันมุน หินอะไรไม่รู้นะ หินอะไรอ่ะ เรื่องใหม่เหมือนมันจะเต็มถุง มาขยับปะพอละ นี่ไม่ค่อยสวยอ่ะ อ้าว เอา ไม่เดี๋ยวขออีกอัน ดูอะไรยังไม่ได้ อะไรทุกการเลยเหรอลูก ไม่เอาเลย อันนี้ตกลงไม่เอาเหรอ ไม่เอา หนูหยิบ สว มั ย น นั้นเนี่ยลายไข่ ไข่เนี่ยน่ารัก อะไรแปลกดีด้วยไม่เป็น มั ไร นเหมือนเป็นลาสีเขียวๆมั้ย เหมือนพิลลาเหมือนกัน เอาไปแย่งสีนะแย่งสกี่ก้อนหรือกี่ก้อน ไม่นี่คือของมันคือก้อนเล็กช้อน นิ้วคิ้วอะไรคิ้วยังยาวอยู่เลยนะคะ ตอนที่เราเข้าไปก็คือคิ้วยาวออกไปข้างนอกตอนนี้ก็ยังยาวอยู่ บอกเขาไม่อยู่ว่าเดี๋ยวเขาไปเดินไม่ข้างในไม่สวยนะ เอ้ย ก็สวยดีทำไมอะ ไหนพูดภาษาอังกฤษพูดอะไรครับอ๋อข้างในไม่สวยแต่เขาเลย เฮ้ย ไม่เอาอย่าพูดป่านี่ ไปไม้แดงตรงลานจอดรถจะสวยที่สุดละใช่ไหมสวยกว่าข้างใน มีทั้งจมทั้งลอยเห็นไหมลูก นั่นสิคะ ไปที่รถกัน เดี๋ยวมาเลือกกันว่าอันไหนถูกนะคะ ยิ่งบ่ายคิวยิ่งยาวนี่บ่าย โมง ครึ่งอะค่ะ คิวก็ ยาวกว่า ยิ่ ต ง อนที่ ยา เรา ว มาตอนเช้าอีก ใช่ นะ เรารถจอดกันแน่นลานมาก ๆ เลยอะ แนะนำให้ไปซื้อบัตรที่อะไรนะ ที่แคนนอนมองเทน